สวัสดีค่ะทุกคนขึ้นปีใหม่แล้วนะคะป้าป้อมก็เปลี่ยนมาใช้ครัวใหม่และอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยว่าครัวที่เต็มสมรรถภาพสำหรับคอนโดที่ทำได้เนี่ยเป็นอย่างไรและเราจะได้อัปเกรดหรือยกระดับเมนูที่เราทำให้ยากขึ้นกว่าเดิมไปอีกอย่าลืมนะคะเราเจอกันมาเกิน100 EP แล้วป้อมเชื่อว่าทุกคนย่อมมีความถนัดความสามารถในการทำอาหารมากขึ้นใช่ไหมคะวันนี้นะคะป้อมจะมาสอนทำเมนูของว่างไทยๆที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะต้องเคยกินแต่ไม่คิดว่าจะทำเองแน่นอนครัวชั้นสูงจะสอนทำสาคูไส้หมูค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenสาคูไส้หมูที่เจอกันนะคะบางคนมาถามป้อมว่าเรียกว่าสาคูไส้หมูเนี่ยมีหมูจริงหรือเปล่ามีค่ะแต่ว่าที่เขาทำขายหมูต้นทุนจะสูงส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยมักจะเจอหัวไชโป๊หวานกับถั่วบดซะมากกว่าแต่วันนี้เราทำกินเองสาคูไส้หมูก็ต้องหนักหมูสิคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอย่างแรกเราต้องเตรียมสาคูก่อนค่ะสาคูเนี่ยก็คือฐานมาจากแป้งมันสำปะหลังเหมือนกันนะคะเม็ดสาคูนี่เราพูดถึงว่าไม่ใช่สาคูแท้นะคะมันจะมีสาคูแท้เม็ดเล็กอีกอย่างที่มาจากทางใต้จะเป็นเม็ดสีน้ำตาลแล้วตัวเม็ดเนี่ยจะไม่ได้สม่ำเสมอกันเพราะมันคือเม็ดสาคูธรรมชาติเดี๋ยวนี้ยี่ห้อดีๆนะคะอาจจะไม่มีเศษฝุ่นทำมาแต่อย่างน้อยเราร่อนทิ้งซะก่อนแล้วก็ใส่ไปในนี้ค่ะเราจะแช่น้ำอุ่นค่อนข้างจัดนะคะเพราะว่าเราต้องการให้สาคูอิ่มน้ำบวมน้ำเก็บความร้อนเข้าไปในนี้ถ้าบ้านไหนมีก๊อกผสมน้ำเย็นน้ำร้อนเปิดด้านน้ำร้อนนะคะถ้าใครไม่มีให้ต้มน้ำผสมน้ำเย็นหน่อยหนึ่งค่ะน้ำเดือดผสมน้ำเย็นเราก็จะได้น้ำอุ่นจัดๆดูนะคะว่าป้อมจะคนบางตัวเบาสาคูจะลอยขึ้นมาเราคนให้สาคูจมน้ำจับเวลาไปอย่างน้อย15 นาทีนะคะเราต้องการแช่ให้เม็ดสาคูอิ่มน้ำค่ะตอนนี้เราพักไว้ก่อนเลยนะคะเราจะเตรียมเครื่องต่างๆในเวลาเดียวกันหมดเลยป้อมมีของเล่นใหม่ละค่ะมันเป็นเครื่องบดเครื่องสับป้อมสั่งซื้อมาอันนึงหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะจะชาร์จไฟใช้ได้นานนะ ถั่วลิสงคั่วนะคะเราลองใส่ลงไปในเครื่องซิโหสนุกนะคะเนี่ยทุ่นแรงเราได้ดีมากเลยค่ะแหมเหมาะกับครัวชั้นสูงจริงๆนะคะเนี่ยเราเขย่าให้หยาบๆมันลงไปข้างล่างนะคะจะได้ทั่วๆกันจริงๆแล้วอ่ะบดให้ค่อนข้างละเอียดหน่อยเพราะว่าเวลาเราปั้นไส้สาคูเนี่ยจะได้ง่ายขึ้นนะคะนอกจากเราจะบดถั่วออกมาให้เป็นแบบนี้แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบดละเอียดจำได้ไหมคะป้อมสอนทำ3 เกลอนั่นก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทย3 อย่างนี้ค่ะจำได้ไหมคะว่ากระเทียมกับรากผักชีเราจะใช้พอๆกันส่วนพริกไทยป้อมมักจะเติมพริกไทยทีหลังเพราะว่าเราต้องการว่าเผ็ดหรือไม่เผ็ดแต่สิ่งหนึ่งที่ป้อมเคยพูดบ่อยๆว่าสมัยที่รากผักชีถูกหรือเหลือที่ขายในตลาดเนี่ยเราทำเก็บไว้คราวนี้ล่ะค่ะป้อมจะให้ดูว่าป้อมเก็บยังไงจากรากผักชีกระเทียมพริกไทยเราไม่ต้องทำบ่อยป้อมจะมีที่ใส่น้ำแข็งอยู่เราก็จะอัดเข้าไปแบบนี้ เก็บเข้าช่องแข็งที่เห็นช่องว่างนี่ก็คือป้อมปลดออกมาใช้แล้วค่ะทีละก้อน2 ก้อนตามต้องการในวันว่างมีเวลาเจอรากผักชีกระเทียมก็เอามาทำ3 เกลอแช่แข็งไว้แบบป้อมแล้วเอาออกมาใช้ได้ง่ายมากค่ะต่อไปนะคะ
ส่วนผสมของไส้อีกอย่างหนึ่งก็คือหัวไชโป๊หวานสับนี่ค่ะหัวไชโป๊หวานนะคะมีอย่างทั้งหัวอย่างหั่นเส้นอย่างหั่นแว่นและก็หัวไชโป๊หวานสับค่ะเราซื้ออย่างสับมาได้เลยค่ะสะดวกสบายมากแต่ต้องแน่ใจนะคะว่าเป็นหัวไชโป๊หวานและแน่นอนนะคะสาคูไส้หมูเราก็ต้องมีหมูบดค่ะจริงๆปริมาณที่ป้าป้อมใช้เนี่ยใส่ไปเท่าๆกันเลยถ้าใครอยากได้หมูเยอะก็หนักหมูหน่อยถ้าใครอยากได้ถั่วเยอะก็หนักถั่วสำหรับหอมแดงนะคะบางคนก็สับบางคนก็ซอยเป็นแว่นบางๆค่ะแต่วันนี้ป้าป้อมอยากให้เนื้อของไส้สาคูเนี่ยเนียนลงป้าป้อมก็จะใช้วิธีสับหยาบๆนะคะหัวหอมสับหยาบประมาณนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือกระเทียมเจียวอย่างน้อยเราก็ต้องมีน้ำมันกลิ่นกระเทียมค่ะป้าป้อมจะทำกระเทียมเจียวนะคะตอนนี้เราตั้งกระทะน้ำมันรอได้เลยค่ะระหว่างที่เรารอให้น้ำมันร้อนนะคะเราก็มาสับกระเทียมด้วยเครื่องทุ่นแรงของเล่นใหม่ของป้าป้อมนี่แหละค่ะจะว่าไปเนี่ยของเล่นใหม่ของป้าป้อมก็ไม่เลวนะคะทุ่นแรงได้ในราคาไม่แพงใครสนใจป้าป้อมว่าเอาลองมาเล่นสนุกก็ดีค่ะดูสิคะสับกระเทียมเสร็จแล้วน้ำมันยังไม่ร้อนทันใจป้าป้อมเลยค่ะต้องเร่งไฟซะแล้วเมื่อน้ำมันร้อนนะคะเราก็ใส่กระเทียมที่เราสับลงไปค่ะกระเทียมเจียวนะคะแล้วเอาขึ้นก่อนเกรียมที่สุดหน่อยหนึ่งถ้ากลัวน้ำมันจะร้อนต่อมากๆเนี่ยป้าป้อมแนะนำให้ใส่ช้อนอลูมิเนียมลงไปในชามเพื่อหยุดความร้อนค่ะแต่ครั้งนี้นะคะป้าป้อมจะขอแยกเนื้อกระเทียมขึ้นมาด้านบนหน่อยค่ะเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมต่างหากสำหรับผัดทุกอย่างค่ะนี่ค่ะป้าป้อมได้กระเทียมเจียวที่กรองน้ำมันออกแล้วแบบที่ต้องการค่ะเก็บกระเทียมเจียวแบบแห้งไว้และเราก็ยังเก็บน้ำมันที่เจียวกระเทียมแบบนี้ไว้ใช้อีกนะคะเอาล่ะค่ะป้าป้อมจะเริ่มผัดไส้แล้วนะคะสังเกตไหมคะว่าป้าป้อมเปลี่ยนครัวให้ใหม่เตาของป้าป้อมก็เปลี่ยนครั้งที่แล้วป้าป้อมใช้เตาไฟฟ้าธรรมดาซึ่งมันจะมีความร้อนมีแสงสีส้มๆขึ้นมาตัวนั้นให้ความร้อนดีระดับหนึ่งแต่เมื่อร้อนเขาจะตัดไฟอันนั้นมันจะเป็นปัญหาต่อเนื่องในการทำอาหารข้อที่2เมื่อลดความร้อนของเตาไฟฟ้าจะไม่ลดทันทีค่ะมันจะทำให้เดือดอยู่นั่นแล้วลดความร้อนก็ไม่ลงแต่ครั้งนี้ป้าป้อมใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าหรือที่เรียกว่าเตาอินดักชันเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยดีตรงที่ว่าร้อนเร็วความร้อนเสถียรจะลดจะเพิ่มได้ดั่งใจเราตลอดเวลาค่ะการใช้เตาแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยต้องใช้ภาชนะที่รองรับการใช้ด้วยนั่นคือภาชนะที่ก้นหม้อมีสื่อรับแม่เหล็กไฟฟ้าดูได้จากบนกล่องที่เขาใส่หม้อใส่กระทะมาจะมีสัญลักษณ์ขดลวดไฟฟ้าแบบนี้ค่ะคราวนี้เราจะมาจัดการเตรียมไส้กันค่ะเราจะตั้งกระทะเดิมเลยค่ะไฟไม่ต้องแรงมากนะคะขอไฟกลางๆแล้วเราจะใช้น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมนี่แหละค่ะลงไปจากนั้นนะคะป้าป้อมจะใส่3เกลือที่ป้าป้อมเตรียมไว้ลงไป3เกลือแช่แข็งของเราเนี่ยนะคะเมื่อโดนความร้อนเขาก็จะแตกตัวง่ายจากนั้นป้าป้อมก็จะใส่หมูบดลงไปค่ะเมื่อมีหมูบดแล้วเนี่ยเขาจะไปช่วยดึงความร้อนของเตาดังนั้นเราเพิ่มความร้อนได้อีกค่ะเป็นไฟที่ค่อนข้างแรงได้เลยเวลาผัดหมูบดกับ3เกลือนะคะเรายีหมูให้แตกตัวจากกันแล้วผัดจนค่อนข้างสุกก่อนพอหมูเริ่มสุกแต่อย่าปล่อยให้สุกแข็งนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากันป้าป้อมก็จะใส่หัวไชโป๊หวานสับลงไปค่ะป้าป้อมเขียนสัดส่วนไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วแต่เหมือนที่บอกละค่ะเราชอบอะไรก็ใส่ไปเถอะค่ะชอบมากชอบน้อยก็ใส่เลยค่ะ
จากนั้นป้าป้อมจะใส่ถั่วลิสงคั่วป่นที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะใส่ก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลใดๆที่เป็นความหวานที่ปรุงรสเพราะไม่งั้นเนี่ยน้ำตาลไปรัดถั่วจะแข็งค่ะเราจะผัดให้ถั่วนิ่มลงซะก่อนอีกอย่างหนึ่งที่ป้าป้อมจะมาเติมทีหลังก็คือหัวหอมแดงที่เราสับไว้ถ้าใครอยากผัดไปพร้อมกับ3 เกลือก็ได้นะคะแต่ป้าป้อมเองอยากกัดให้มันเป็นชิ้นเป็นอันสักนิดหนึ่งเมื่อผัดทุกอย่างรวมกันเข้าแล้วนะคะแล้วก็เริ่มสุกกันหมดแล้วเนี่ยป้าป้อมจะปรุงรสละค่ะวันนี้นะคะความเค็มของป้าป้อมจะมาจากซอสปรุงรสและซีอิ๊วขาวค่ะป้าป้อมจะเริ่มปรุงรสแล้วนะคะเริ่มด้วยซอสปรุงรสค่ะเป็นซอสถั่วเหลืองซึ่งมีความเข้มข้นนะคะเราปรุงรสให้แก่เค็มไว้เพิ่มด้วยซีอิ๊วขาวค่ะทำไมต้องปรุงรสให้แก่เค็มไว้เพราะว่าเราต้องเผื่อแป้งสาคูเราต้องเผื่อรสหวานที่เราจะใส่ลงไปเราหอมกลิ่นของซีอิ๊วขาวและซอสปรุงรสแล้วคนโบราณอาจจะใช้เกลือและป่นน้ำปลานิดหน่อยแต่ป้าป้อมเองนะคะถ้าคนเราใช้น้ำปลาในสัดส่วนที่ไม่ถูกต้องเนี่ยของว่างของเราเนี่ยจะเหม็นคาวได้นะคะความหวานของป้าป้อมในวันนี้ป้าป้อมจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะไส้สาคูไส้หมูนะคะความเค็มกับความหวานเนี่ยจะพอๆกันเลยค่ะไม่ใช่เค็มอมหวานนะคะเค็มหวานแข่งกันมาเลยค่ะแต่ก็ไม่ใช่หวานเจี๊ยบเป็นหมูกวนนะคะเมื่อเราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาแฉะขึ้นอีกเราก็จะผัดให้แห้งลงแต่แห้งลงโดยมีน้ำตาลผสมกับน้ำมันเนี่ยจะทำให้ไส้ของเราค่อนข้างจะขึ้นเงาสวยงามค่ะถ้าสังเกตดีๆสีจะคล้ำลงเมื่อเราผัดได้สีเข้มขึ้นเงาและค่อนข้างแห้งพอสมควรลองชิมเลยค่ะความหวานเค็มพอดีเป๊ะเลยค่ะถ้าใครชอบเค็มกว่านี้สามารถเติมเกลือหรืออยากจะเติมซีอิ๊วขาวอีกสักเล็กน้อยก็ได้ค่ะเมื่อแห้งได้ประมาณนี้นะคะเราก็ตักใส่ชามพักไว้เดี๋ยวพอเขาเย็นลงค่ะน้ำตาลจะรัดตัวให้เขาดูแห้งเหนียวกว่านี้อีกนิดหนึ่งค่ะสาคูที่เราแช่น้ำไว้อย่างน้อย15 นาทีเขาอิ่มน้ำแบบนี้ค่ะเมื่อเขาอิ่มน้ำนะคะสิ่งที่ป้าป้อมจะทำก็คือกรองเอาน้ำออกค่ะกดน้ำส่วนที่เหลือออกค่ะให้ค่อนข้างแห้งจะได้ปั้นง่ายๆไงคะถ้าสังเกตดูดีๆนะคะจะเป็นสาคูที่ค่อนข้างอิ่มน้ำและนิ่มเกาะกันเดี๋ยวนึ่งออกมาเราก็ยังเห็นความเป็นเม็ดของเขาอยู่นิดๆแต่ถ้าเราแช่ไม่อิ่มน้ำไส้ในสาคูนึ่งออกมาจะยังเป็นไตสีขาวๆเวลากินแล้วมันจะสะดุดปากค่ะระหว่างที่รอให้แห้งอีกนิดนึงก็ไม่ได้รอนานหรอกค่ะแค่เราไปเตรียมที่จะนึ่งนะคะเราเทน้ำใส่ก้นลังถึงค่ะปิดฝาตั้งไฟให้น้ำเดือดเลยนะคะตอนนี้เราเตรียมใบตองไว้แล้วจำได้ไหมคะป้าป้อมเคยบอกว่าใบตองอย่าล้างให้เช็ดด้วยผ้าชุบน้ำก็พอข้อแรกใบตองที่ล้างเขาโดนน้ำปั๊บเนี่ยเขาจะสดขึ้นมาทันทีพอเขาสดใบตองจะแข็งจะเอาไปใช้ได้ค่อนข้างลำบากนะคะเพราะฉะนั้นเราใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนวลเช็ดฝุ่นออกให้สะอาดเลยค่ะอันนี้ป้าป้อมเช็ดเตรียมไว้แล้วนะคะถ้าจะให้ง่ายก็ตัดแกนแข็งๆออกซะเทคนิคหนึ่งของป้าป้อมนะคะก่อนที่เราจะลองใบตองลงไปในลังถึงเนี่ยป้าป้อมจะใช้เล็บจิกให้เป็นรูเพื่อให้ไอ้น้ำผ่านขึ้นมาทำให้อาหารสุกได้ง่ายขึ้นค่ะเมื่อเราเตรียมใบตองเรียบร้อยขั้นแรกเลยเราก็ใช้น้ำมันกระเทียมที่เราเจียวไว้นี่แหละค่ะทาให้ทั่วใบตองเวลานึ่งแล้วสาคูจะไม่ติดใบตองแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็ล้างมือให้สะอาดแตะน้ำมันของเรานิดหน่อยตักแป้งขึ้นมา1 ลูกสาคูแผ่ออกนะคะถ้าเขาจะดูติดหน่อยไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราปั้นกลมได้เพราะว่าแป้งสาคูของเราค่อนข้างนิ่ม
ใส่ไส้ลงไปตรงกลาง เวลาปิดให้มิดนะคะถ้าแป้งไม่พอเราสามารถนำแป้งที่เรากรองไว้เนี่ยมาปะตรงไหนก็ได้ค่ะ แต่ก็ปะได้ป้าป้อมถึงได้บอกว่าสาคูดูเหมือนยากแต่เอาจริงแล้วไม่ยากค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเป็นรูปสาคูแล้วเมื่อกี้ป้าป้อมปั้นให้ดูแบบเอามือคลุกน้ำมันแต่คราวนี้ป้าป้อมจะเอาแบบว่ามือถูแป้งมันค่ะได้เหมือนกันนะคะแล้วก็แผ่แป้งออกเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็สามารถปะแป้งที่มันแตกออกหรืออะไรได้ทั้งสิ้นนะคะเมื่อเราปั้นได้จำนวนหนึ่งแล้วนะคะและน้ำเราก็เดือดแล้วลดไฟลงมาอีกนิดนึงค่ะถ้าเดือดพล่านเกินไปเดี๋ยวจะฟูแต่น้ำยังต้องเดือดอยู่นะคะดังนั้นเราก็เอาขึ้นไปนึ่งเลยค่ะปิดฝานึ่งจนกระทั่งแป้งสาคูใสนั่นแปลว่าสุกนะคะระหว่างนี้เราเก็บครัวให้สะอาดเตรียมพร้อมจะรับประทานเมื่อสุกใสประมาณนี้นะคะเราก็มาจัดลงจานกันเลยค่ะแป้งสาคูเหนียวหนึบนะคะเจอกับไส้ที่ออกเค็มหวานของเรากินเข้ากันได้ดีแกล้มด้วยผักสดๆและพริกขี้หนูสดๆเจอกระเทียมเจียวกรอบๆของเราเข้าไปอีกนี่แหละค่ะของว่างแบบไทยๆกินได้ไม่รู้เบื่อลองมาทำกินกันเองได้เลยไม่ยากอย่างที่คิดค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ